ให้มาดูกันว่าใช้เงินทำอาหารกลางวันหนึ่งมื้อในเซินเจิ้น เราต้องใช้เงินเท่าไหร่ นี่นะคะ น่องไก่สองกล่อง เจียว แล้วก็เห็ดอันนึงนะคะ 蔬菜很便宜 อันนี้ก็เป็นผักชี 太阳很热 ร้อนมาก นี่ได้แล้วกับข้าวเรา ทั้งหมดนี้ประมาณ 30 หยวน 30 เกือบ 40 หยวน วันนี้จะทำไก่ต้มน้ำปลา แล้วต้มไก่ต้มน้ำปลา น้ำซอส